กับผมกับพี่น้องพี่น้องจากดูนะครับดูประวัติศาสตร์ที่จากที่เป็นพี่น้องจากโคราชไม่ครับผมมาจากครับทางด้วยผลการตัดสินอย่างเป็นทางการระหว่างเมฆแก้ววราพรร่องน้ำแดงและเทตารัตน์ร่องน้ำเงินนะคะผู้ชนะแต่เรือเทตารัตน์ร่องน้ำเงินค่ะครับคู่นี้เอาเลยว่า